ยเยอะเยอะยังถูกเลยเนาะพี่น้องเป็นขาเนี่ยครับไปใกล้ๆไหมบอลหันยังหนักซื้อหมู2,000นี่เกินตัวพี่น้องมันหลายครับบ้านขอได้ไปซื้อเพิ่นแหมบ้านดูซื้ออยู่ฟาร์มครับไปขายเองว่าค่าตอนขาบริไทยพี่น้องมึงมันเป็นตะย่านด้วย ตำรวจจับเลยไหมย่านตำรวจจับเลยเอาจังทีก็ได้หรอกครับพี่น้องโอ้ยเลือด มีที่เขาว่าเรียกมันไอ้เนาะ เข้าเนื้อ คนเนื้อหมูดำโอ้ยหนังเนื้อติดมัน แรกเลยเป็นยังกินน้อมันแรกของเขา เนื้อหลายเอากระดูกย่างก็พอแล้ว เบียเเลือดติดตามมึงเจ็บแล้วนี่ ใช่ไหมนี่หน้าเลือดอันนี้เป็นไม่ได้ที่ไหนครับกำลังขนาดก็ออกพิษถุงเลยเข้าเพราะว่า ผิดถุงอะไรก็ถุงดำก็รู้อยู่ถุงดำมัน เพราะไอ้ปีกขาให้เรานะ น่าจะละ คุณอ่ะโอ้ บอกน้องจับใส่ให้ละ เดี๋ยวเป็นนี่เลย น้องเล่นให้ซะแล้ว ไม่นาน เวลาขาไม่ได้ใส่ถุงวะนี่ ว่า แพ็คใส่ถุงแช่ตู้เย็นครับ หลายครับกินบ่หมด
ใส่พริกเลยว่าหมู ปิดเลยเก็บถุงเปล่าเอาไว้ที่ตู้ฝั่งนี้ใส่ได้แบรนด์แท้ของตู้เพราะว่ามันเต็มเกิน แล้วเนื้อนั่นน่ะ ปาดใส่ด้วยต้องใส่ให้ดูหน่อย นี่ไม่ต้องใส่พริกหรือว่าใส่ไป เอาที่ทำกินไม่ต้องใส่อันที่เราไม่ทำที่เราไม่กินแล้วก็ไม่ค่อยจะถึง จะทำอะไรกินอ่ะ ไม่ว่า จะย่างกระดูกมันหรย่างพวกนั้นนี่พวกกระชุ่ยที่เขามามีทำให้กินแล้วเอาอันนี้เอาไว้ข้างนอกก่อนอย่าเพิ่งเอาตู้แต่ว่าจิ้มเราไม่ทำใช่หรอเซ็ตตู้เล่นไม่ได้ปิดนะเซ็ตตู้เซ็ตมากนะลุกกะโอยนั่งกะโอยโอ้ยใส่ได้อยู่ยัดช่องฟิตถูกท้ายหรอเพราะว่ามันขายมันเป็นจิ้มฝั่งขวานี่เราได้ฝั่งท้าย เป็นบ่ไฟเห็นเป็นทั้งสองฝั่งเลยเหรอ มันจิ้มฝั่งขวา ฝั่งก็จ้ำเลยแหละข้างบนจ้ำเอวของเอวน่ะ มันแพ้กดทับหนึ่งอ่ะมันลูกไม่ได้เลยมันน่าจะนี่นานแล้ว ไอ้ซ้ายหรือขวาเนี่ย ซ้าย ซ้ายแล้วแผลตรงขวามันจะไปได้ไงวะมันเป็นอย่างนี้ มันจิ้มฝั่งขวาทับนะมันเป็นฝั่งขวาโอ้ยเอานี่มันทับผมข้างหน้าปิดไว้ได้น่ะ อะไร เอาถุงมาบางไปเคลียร์ยิงเงาเอาถุงดำมันเลยโอ้ยหนักพี่น้องปาดจังครับ อ้าวคนปาดขาหมูหลบมุมอยู่นี่ ยังไงฟังครับพี่น้อง ตอนนี้ใส่ตู้ก่อนเนาะ จริงๆเขาว่ากันจริง ชอบเลือดแดงหลังเลยครับพี่น้องโอ้แดงเป็นที่ตรงข้อ เลือดไส้
กะที่เนาะขาตั้งกล้องนี่เนาะอันนี้อันนั้นเสื้อสติเนาะ อ้าวมีอยู่ หืม มีอยู่นี่สีเหลืองเลยน้ำมันเป็นฟองสีเหลืองอีกก่อน โอ้ย ยกไปยกมาเอายกไปอีกกว่านี่ ขาที่มันซ้ำรอบ มันจะไม่ดูน้ำหนักเอาขาหมูด้วยอยาวขาคนด้วย คนกินมาได้ โอ้ยเบาแขนเลยครับขาหมูขาหมู
น้องเนื้องามครับเนื้อสวย เป็นข้อเดียวนะไม่มีเนี่ยอะไรโอ้ เองนี่แหละพี่น้องคือบอกว่าไป มันทำไม่เอา ข้อไปตรงนี้เดี๋ยวไว้เอาเป็นน้ำซุปเนาะอันนี้เนาะทำก๋วยเตี๋ยว ทำต้มก๋วยเตี๋ยวก็ได้ต้มกระดูกหมูก็ได้ กระดองก่อนที่ทราบไปบ่นี่เนี่ยไม่ได้ควรครับ โอ้ยคนมีวะปลากระป๋องถุงใช่ไหมเก็บได้ไหนถุงมา น่าจะหลับไปโดนอยู่แล้ว ที่ได้กินเป็นเดียนมันก็นอนมึงส่งแล้วร้ายแห้ง ดูค้างอยู่ด้วยกันหายไป
ลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงซี่โครงเอายากลูกค้าลายนี่กระดูกอ่อนยากทุกอย่างเอาซ้ำมาถามได้ครับยากแล้วนี่อะไรไม่เอาตัวอย่างแค่มีก้อนเดียวเนาะยังไงพิมพ์ไงนี่รถตัวที่แทงนี่เลือดมันฝีตรงนี้นี่สวยนี่นี่ช่องฟิตเต็มมาเลย ฮะ ช่องฟิตเต็ม ต้องท เต็มแล้วมีอะไรเอาอะไร ำเอาหมดเลยปลาเอาสูงเหนียว ยังจะใส่อีกอ่ะ โอ้ยกินนี่ให้หมูก้อนตัวนี้ย่างไหมนี่หมูก้อนอีกบ่นี่ลาบอีกเลยเต็มตู้ไว้เต็มตู้ไม่ต้อง2 ตู้เต็มมียันมีอีกจังครับแล้วนี่อะไรนี่ฟองมันตัวนี้ชิ้นไว้ดีกว่าเนาะจานนี้ลาดนี่ลาดไม่จานนี้เดี๋ยวเนาะก็มีเลยใส่ตรงนี้เลย
จะกินลาบก้อยนั่นนี่เอ็กขาหมู มือลื่นแล้วเนี่ย แขกบ่ออก ที่ตาครับพี่น้องมันแรกที่ยังกินเมนูอะไร แล้วก็ใส่ราคาหมูเนี่ย ฮะ สอง นั้นจะถูกถุงเขาจะเผาเผา อันนี้สีมากย่างครับสีโค้งงามๆครับสีโค้งงามมากย่างปลาโป่งแรงเอาทิมว่าพวกแกปลาเป็นกินว่าปลานี่มีเขาเป็นว่าประมาณบริขูดมากเปล่าห่อนแดดไม่ได้บริเค็มขา ได้เพื่อนเฮ้ยข้องประตูเอาไอ้เนี่ยตอนนึงไงนะยืดออกไปนี่อุ้งอยู่นี่เนี่ยทำไงเนี่ยจานเอ้ยทิ้งไหนเนี่ย